สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ Homeland Security Investigation ดำเนินการตามหมายค้นในฟินิกซ์ แอริโซนาเพื่อขัดขวางปฏิบัติการลักลอบค้ามนุษย์ในไตรสเตทหรือพื้นที่ไตรรัฐ Homeland Security Investigation เอลปาโซเป็นหัวหอกในปฏิบัติการจับกลุ่มการลักลอบค้ามนุษย์ใน3รัฐอัลบูเคอร์คีรัฐนิวเม็กซิโกเจ้าหน้าที่พิเศษของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเอลปาโซร่วมมือกับพันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายหลายแห่งใน3รัฐเป็นหัวหอกในการสืบสวนส่งผลให้มีการฟ้องร้อง10คดีและจับกลุ่ม7คนเมื่อวันที่14มิถุนายนปี 2023ตัวแทนพิเศษของ Homeland Security Investigation ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล Homeland Security Deming นำความพยายามในการสืบสวนของสหรัฐโดยได้รับความช่วยเหลือจาก Homeland Security ในรัฐแอริโซนาและเขต Central District ของรัฐแคลิฟอร์เนียนอกจากนี้ Homeland Security ยังได้รับความช่วยเหลือด้านการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันชายแดน U.S. Border Patrol บลายและเอลเซนโทรรัฐแคลิฟอร์เนียยูมาและทูซอนรัฐแอริโซนา Operation Sentinel ของศูนย์กำหนดเป้าหมายแห่งชาติหน่วยงานศุลกากรและป้องกันชายแดนสหรัฐและ Montgomery County Sheriff Department รัฐแคลิฟอร์เนียก็เข้าร่วมในคดีนี้เช่นกันแผนกสิทธิมนุษยชนและคดีพิเศษของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐตลอดจนแผนกการฟอกเงินและติดตามทรัพย์สินคืนก็ให้การสนับสนุนเช่นกันคณะลูกขุนใหญ่ของรัฐบาลกลางส่งคำฟ้องเมื่อวันที่24พฤษภาคมซึ่งเปิดผนึกเมื่อวันที่14มิถุนายนคำฟ้องดังกล่าวเป็นผลมาจากปฏิบัติการเฉพาะกิจร่วมอัลฟา Joint Task Force Alpha ตามคำฟ้องและบันทึกอื่นๆของศาลพลเมือง2คนของกัวเตมาลาโรนัลโด การินโด โลเปส เอสโกบาหรือที่รู้จักในชื่อติโอโรนีวัย45ปีจากกัวเตมาลาซิตี้ประเทศกัวเตมาลาและน้องสาวของเขาโรซา อาเดรียนา โลเปส เอสโกบาหรือที่รู้จักในชื่อเตียโรซาวัย38ปีจากเมืองฟินิกซ์ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวอาชญากรรมโลเปสซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ามนุษย์ในกัวเตมาลาเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาองค์กรดังกล่าวลักลอบนำผู้ที่ไม่มีสัญชาติเข้ามาในสหรัฐโดยใช้ชุดการขนส่งที่ประสานงานกันโรงเก็บสัมภาระและการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับโรซา อาเดรียนา โลเปส เอสโกบาถูกจับกุมในเมืองฟินิกซ์เมื่อวันที่14มิถุนายนและถูกควบคุมตัวเพื่อรอการดำเนินคดีต่อไปเพื่อนร่วมงานในครอบครัวของโรนัลโด การินโด โลเปส เอสโกบาซึ่งถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการโอนเงินผ่านช่องทางบัญชีธนาคารและผ่านการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ในนามขององค์กรก็ถูกจับกลุ่มเช่นกันรวมทั้งเดซี่ มาริเซลา โลเปส อัมโบรซิโอวัย25ปีถูกจับกลุ่มที่เมืองลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียและเธอยังเป็นพลเมืองของกัวเตมาลานอกจากนี้ครอบครัวของโรซา อาเดรียนาที่ถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่14มิถุนายนในรัฐแอริโซนาและผู้ร่วมงานใกล้ชิดของพวกเขาซึ่งถูกกล่าวหาว่าประสานงานด้านการขนส่งและที่พักพิงของผู้ลักลอบที่ไม่มีสัญชาติได้แก่โคเซ เดนิลสัน โลเปส ชีเอลหรือที่รู้จักในชื่ออันเดรสวัย24ปีแฟรงคลิน เลโอนาร์โด
ชิเอล รามิเรสหรือที่รู้จักในชื่ออาริโซนาวัย 37 ปี และจูเนียร์ เวเนกัส ปอร์ตินโยวัย 20 ปี แต่ละคนเป็นพลเมืองของกัวเตมาลา หากถูกตัดสินว่ามีความผิดพวกเขาแต่ละคนต้องรับโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี และบางรายอาจถูกเนรเทศออกจากสหรัฐอเมริกา ซูนี ดีแอส ซาลเกโร ผู้ร่วมงานของครอบครัวโลเปสแฟมิลี่ก็ถูกจับกุมในคดีที่เกี่ยวข้องในลอสแอนเจลิสเช่นกัน เรารู้สึกขอบคุณพันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายของเราสำหรับการมีส่วนร่วมอันมีค่าของพวกเขาต่อความสำเร็จของการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายใน3 รัฐนี้ซึ่งเป็นความพยายามร่วมกันครั้งสำคัญและเป็นชัยชนะในการต่อต้านผู้ลักลอบค้ามนุษย์ที่ไร้ยางอายเจ้าหน้าที่พิเศษ Homeland Security เอลปาโซในความดูแลของฟรานซิสโก เบโรล่ากล่าวองค์กรอาชญากรรมเช่นตระกูลอาชญากรรมโลเปสไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยและชีวิตของผู้คนที่พวกเขาแสวงหาผลกำไรและความโลภเท่านั้นพวกเขายังคุกคามความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาด้วย Homeland Security Investigation ยังคงแน่วแน่ในการสืบสวนและทลายเครือข่ายอาชญากรข้ามชาติที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเราอย่างจริงจัง Joint Task Force Alpha ก่อตั้งขึ้นโดยอัยการสูงสุดเมอริก กาแลนด์ในเดือนมิถุนายน ปี 2021 โดยความร่วมมือกับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ Department of Homeland Security เพื่อเสริมสร้างความพยายามโดยรวมของแผนกในการต่อสู้กับอาชญากรรมเหล่านี้โดยพิจารณาจากการเพิ่มขึ้นของการลักลอบนำเข้าที่อันตรายที่เล็ดลอดมาจากอเมริกากลางและส่งผลกระทบต่อชุมชนแนวชายแดนของเราเป้าหมายของ Joint Task Force Alpha คือขัดขวางและทำลายเครือข่ายการลักลอบค้ามนุษย์ที่ดำเนินงานในเอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา ฮอนดูรัสและเม็กซิโกโดยมุ่งเน้นไปที่เครือข่ายที่คุกคามข่มเหงหรือแสวงผลประโยชน์จากผู้อพยพพิทักษ์ความมั่นคงของชาติหรือสู้รบกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติทุกรูปแบบนับตั้งแต่ก่อตั้ง Joint Task Force Alpha ได้ประสบความสำเร็จในการเพิ่มการประสานงานและความร่วมมือระหว่างกระทรวงยุติธรรมกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐและผู้เข้าร่วมบังคับใช้กฎหมายระหว่างหน่วยงานอื่นๆและกับพันธมิตรที่บังคับใช้กฎหมายของต่างประเทศซึ่งรวมถึงเอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา ฮอนดูรัสและเม็กซิโกกำหนดเป้าหมายไปยังองค์กรที่มีผลกระทบมากที่สุดต่อสหรัฐอเมริกาและประสานงานการฟ้องร้องการลักลอบนำเข้าและความพยายามส่งผู้ร้ายข้ามแดนในสำนักงานอัยการสหรัฐทั่วประเทศจนถึงปัจจุบันการทำงานของ Joint Task Force Alpha กับพันธมิตรส่งผลให้เกิดการฟ้องร้องทางอาญาและจับกุมกว่า100 รายทั้งในและต่างประเทศซึ่งรวมถึงการต่อต้านผู้นำผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยความสะดวกที่สำคัญของกิจกรรมการลักลอบค้ามนุษย์จากความเชื่อมั่นหลาย10 ครั้งได้มีกำหนดโทษจำคุกอย่างมีนัยสำคัญและการริบทรัพย์สินจำนวนมาก Joint Task Force Alpha ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานอัยการสหรัฐชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งรวมถึงนิวเม็กซิโกเขตทางใต้ของรัฐเท็กซัสเขตทางตะวันตกของรัฐเท็กซัสเขตแอริโซนาและเขตทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียและยังมีการสนับสนุนเฉพาะสำหรับโครงการโดยองค์ประกอบจำนวนมากของแผนกคดีอาญาของกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Joint Task Force Alpha นำโดยแผนกสิทธิมนุษยชนและคดีพิเศษและได้รับการสนับสนุนจากสำนักพัฒนาช่วยเหลือและฝึกอบรม
งานอัยการแผนกสารเสพติดและยาอันตรายแผนกการฟอกเงินและการติดตามทรัพย์สินคืนสำนักงานบังคับคดีสำนักงานกิจการระหว่างประเทศของกระทรวงยุติธรรมและแผนกอาชญากรรมและแก๊งหรือกลุ่มอันธพาล Joy Task Force Alpha เกิดขึ้นได้จากการลงทุนด้านการบังคับใช้กฎหมายจำนวนมากจาก Homeland Security Investigation FBI DEA สำนักงานปราบปรามยาเสพติดและพันธมิตรอื่นๆคดีนี้ดำเนินการโดยผู้ช่วยอัยการสหรัฐแมทธิว รามิเรสประจำเขตนิวเม็กซิโกชอน เนลสันผู้ช่วยอัยการสหรัฐประจำเขตเซ็นทรัลดิสตริกแคลิฟอร์เนียและสจ๊วต แซนเดอร์ประจำเขตแอริโซนาให้การสนับสนุนที่สำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งผู้ลี้ภัยและหมายค้นข้อกล่าวหาที่มีอยู่ในคำฟ้องเป็นเพียงข้อกล่าวหาและจำเลยจะได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดโดยปราศจากข้อสงสัยอันสมเหตุสมผลในศาล U.S. Immigration and Customs Enforcement ถ่ายภาพโดยทอด แพ็กการ์ดเรียบเรียงและแปลโดยวนาลี ฮันเตอร์Search warrant. Come out with your hands up. Policía, con orden de cateo. Vengan afuera con las manos arriba. Fingers, so your 4 fingers, yep, exactly. Felix. Felix. Felix y el otro es.